ก็เอาแล้วครับวันนี้กลับมาอยู่ผมแล้วทีมจากช่องทีมทีวีนั่นเองวันนี้เราจะมาเล่นเกม Battle Cat เหมือนเดิมอีกแล้วครับท่าน ก็ผมมีอะไรจะมาสารภาพกับผมเล่นบทที่หนึ่งจบไปแล้วโอ้ยว่ายากลำบากมากครับผมกว่าจะเล่นจบซึ่งผมก็ต้องขอโทษจริงๆที่ผมไม่ได้อัดมาให้ดูนะว่าผมเล่นยังไงแต่ก็ผมได้อัดตอนเล่นด่านสุดท้ายไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูกันเองครับแต่ขอคูณให้มันไวขึ้นนะครับคลิปนี้จะได้ไม่ต้องยาวเกินไปโอเคครับคุณน่าจะดูกันแล้วนะก็เราก็จะนั่นแหละครับก็ผมไปสู้เว็บที่หนึ่งมาด้วยอย่างความยากและลำบากลำเวนลำบนลำแข็งเปล่าหรอกมันง่ายมากเลยบทเนี้ยง่ายแหละแต่มันแอบดูยากที่นึงก็ง่ายยุนั่นแหละครับก็ผมก็หลังจากนั้นผมก็ได้ไปสุ่มเอาการ์ดเรนโบว์ไปสุ่มแล้วก็ได้ตัวนี้มาครับผมบอกเลยว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะพูดไงดีก็เราจะไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเจ๊แกเป็นไงบ้างนี่เลยครับผมโอ้โหพี่แกบินได้เลยครับมีโล่ด้วยถือว่าโคตรโกงเลยครับดูสเตตัสเขาสิครับมันเป็นหลอดท่าก็เท่ครับโอ้เท่โคตรเลยครับตัวนี้ผมว่าเป็นมีแบบอย่างเดียวครับที่เขาทำไม่ได้คือไม่มีเขาชนะทางทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นแดงลอยดำหรือไม่ก็เอเลี่ยนซอมบี้เขาสามารถชนะทุกตัวครับแต่มีอย่างเดียวที่เขาไม่สามารถชนะได้ก็คือไม่มีท่าตัวนี้ครับแถมเขาก็มีแค่2ร่างนะผมก็ยังไม่อัพหรอกเพราะว่าผมจะเก็บไปอัพอันอื่นผมมี XP 10 ล้านแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับผมอัพได้ชิวๆแล้วล่ะแต่แค่ยังไม่อัพก็แหละฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโลก2นั่นเองเพื่อกับ
อีเวนต์หน้าเขาอัปเดตมามีอะไรแปลกๆเราจะได้ง่ายๆนะครับโอเคเราก่อนจะไปเริ่มคลิปครับตามคอนเซปต์ช่างเราเหมือนเดิมก็คือการเปิดกาชาคอยแม่มาครับเปิดกาชา7 กล่อง7 ใบของเรากล่องเงินลุยเปาะได้ตัวที่แล้วเลยครับมาส่งท้ายแล้วครับคลิปที่แล้วเพิ่งเล่นเมงครับวัวครับเจอวัวนกครับว้าวโอเคโอ้โห3 อันติดกันเอ้ยเสียวทำจริง3 อันติดกันนี่ครับแล้วก็อัพเกรดแล้วอันนี้ก็เป็นเวล12แล้วซึ่งตามเห็นคนน่าจะเห็นตรงหน้าปกแล้วนะว่าวันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรกันนั่นก็คือน้องแมวกิ้งก่าเลยครับแต่ผมขอเรียกมันว่าแมวกิ้งก่าแล้วกันนะฮะว่าก็เราจะเอาน้องแมวตื่นออกไปก่อนนี่คือเซตที่ผมไปเล่นนะนี่ไม่ใช่ราคาปกติของโลก2ก็จะแพงกว่าโลก1นะครับเป็นว่าแพงกว่าเยอะเลยอ่ะประวานโลก1 800อันนี้เราไป1,200เลยครับผมนี่เอาไปซื้อบ้านได้เลยนะเนี่ยไม่ครับแบบซื้อของได้เยอะเลยอ่ะก็เราจะเอาน้องกิ้งก่าอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นกันนั่นเองกิ้งก่าส่งแมวนะครับราคาแพงมากเลยครับตัวละ75ครับแพงตัวเดียวน่าจะไหวเนาะรอเก็บเงินซื้อน้องกิ้งก่าซื้อกันยากเหลือเกินเฮ้ยมา3 ตัวครับเฮ้ยเมื่อกี้ลืมเปิดกล่องเลยนั่นช่างมันครับรอด่านนี้จบก่อนครับเราอัปเกรดแมวไปแล้วครับนานจังวะ เอาเรียบร้อยครับแมวนี่เราแพ้ไปแล้วเดี๋ยวเรารอสักนิดครับยิงครับรอครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับไม่เป็นไรตีถ้ามันตีป้อมเลยไปก่อนไหวน่าจะไหวอยู่ว่าน่าจะไหวอยู่3 ตัวคงไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวครับกิ้งก่าเราก็มาเร็วๆครับราคาก็แพงเหลือเกินนะครับป้อมแทงได้ครับอยู่ครับโอเคครับโอ้โหกว่าจะได้ตัวเดียวน่าจะไหวครับตัวเดียวน่าจะชิวครับนี่ครับปนทุยนี่ครับผุยน้ำลายครับทุยแรงมากทุยนี่ตายเลยทุยแรงมากครับตัวก็400เลยครับแตกครับเรียบร้อยครับระเบิดเลยครับผมก็มันเป็นด่านที่1อ่ะขออนุญาตเปิดนี้ก่อน3 ใบครับเฮ้ยมีนี่เราเส้นน่ารักมากเลยอ่ะ1 วันครับ1 วันเพียงเท่านั้นครับเราจะลองจัดสักกล่องนะครับเราจะจัด11 กล่องเลยครับลดราคาอยู่ด้วยเดี๋ยวเราลองเอานี่ก่อนนี่ไปธรรมดาครับสุ่มไปดูก่อนครับเผื่อจะได้ของดีโอ้โหดีจริงกูได้แมวไข่ลาดครับโอ้โหยอดเลยครับสุ่มต่อเลยครับว้าดีอยู่ครับดีอยู่ไม่แย่ครับไม่แย่
อว่าใช้ได้ครับขอยกล่องครับเฮ้ยทำจริงนี่ดูดีเฉยเปิดมาได้อันนี้ก่อนเลยอ่ะเฮ้ยเหี้ยแจ็คพอตครับแจ็คพอตจะลองผมมีอาหารแวว 1,688 ผมเก็บสะสมมาตั้งประมาณแรมปีเราจะลองใช้มันเอาดิใช้ไปก่อนเดี๋ยวกดถ้ามันจะใกล้ตายแล้วตอนนี้มันมีเพียงวันเดียวนะแต่นาทีจะมาจัดสักกล่องจะเป็นไรไปวะอ๋ออยากได้อันเนี้ยอยากได้คนหัวบวกอ่ะน่ารักดีอ่ะแต่ผมได้ดีมาแล้วนะได้อีฟมาแล้วไม่สนจะกด ไม่สนจะกดสัดจัดไปครับ11กล่องตึงๆว้ากล่องแรกก็เกลือแล้วครับแต่ก็ได้อยู่ครับไม่เป็นไรครับเฮ้ยโอ้โหแจ็คพอตอีกแล้วครับโอ้ยเฮ้ยดวงดีเว้ยมันอาจจะการันตีอะเฮ้ยแต่มันมาไวกว่าที่คิดเว้ยก็เหลือก็ใช้ได้ครับผมจะเก็บไปเล่นที่เมียเล่นดิสกีเฮ้ยแต่ก็ไม่ได้ตัวที่อยากได้อยู่ดีอะอยากจะได้หัวมากกว่าโอ้เสียดายอะเฮ้ยแมวคนป่านี่ดีครับนี่ดีเฮ้ยแมวแมคโครครับอันนี้ก็ดีครับเอาไว้เก็บไปเล่นได้เหมือนน่าจะดีอยู่มั้งแมวนี่โอเคเมื่อกี้ดีใจเวอร์เลยเรียบร้อยครับหมดตรวจโปรแล้วได้อ๋อนี่เวลาเฉยถ้าเราเก็บสะสมครบ10 ใบก็จะได้ตัวเพชรดำ1 อันก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าดีไหมดีใจได้ตัวอูเบอร์มา2 ตัวเลยฮะโคตรดีใจอ่ะอันนี้น่าจะไม่ใช่อีเวนต์นะฮะน่าจะแบบมาวนเวียนเรื่อยๆพวกเนี้ยแต่แบบมันดีใจอ่ะยังไงก็ดีใจดีอ่ะได้อูเบอร์มา2 ตัวเลยนะดีใจว่ะบุญน่าจะหมดละชีวิตนี้ฟาดเคาะครับฟาดเคาะเขาเรียกว่าฟาดเคาะได้มาเพียวเลยครับนี่ได้น้อง2 ตัวฮะเรียกว่าต่อกับไอ้นี่เราดีกว่าเราจะมาเล่นไอ้นี่ดีกว่าแววน้องกระป๋อมเราบวกไปเล่นดูมากกว่าโอเคมาต่อครับก็เดี๋ยวผมจะเก็บไปไว้เล่นนะก็แล้วเก็บไว้รีวิวแล้วกันนะมาครับต่อส่งแมวครับเหมือนเดิมครับรอส่งแมวไปตัวหนึ่งแล้วก็รอครับไหวอยู่แหละตัวเดียวหรือเปล่าวะเฮ้ยอย่านะจะทำให้ขายได้อย่าทำให้ขายได้นะเฮ้ยไม่ไหวว่ะตัวเดียวไม่ไหวแข็งใจไว้2 ตัวแล้วกันรอครับรอเฮ้ยบ้านมันจะแตกแล้วนะเฮ้ย2 ตัวเองนะเฮ้ยทำจริง2 ตัวเองนะเฮ้ยอย่าเพิ่งตีกลับมาไม่เคยเล่นเกมอะไรแล้วให้ฝ่ายตัวเองแพ้อย่างนี้มาก่อนเลยส่ง
รอครับส่งแบลกระป๋อมไปครับดีครับถึงเวลาพอดีเลยทุยน่าโง่ใจว่าทุยเหมือนถุยน้ำลายใส่อ่ะทุยเฮ้ยโกงอยู่ถึกอยู่ทุยทุยอุ้ยหูดอกละ400แรงมากเลยนะไม่แปลกหรอกที่ตีทีจะตายอ่ะวันดอกละ400เลยอ่ะเรียบร้อยครับผมแตกทำไมได้ร้อยจังโอเคครับเราก็ได้เห็นแล้วนะว่ากระป๋อมมีความสกิลสกิลความสามารถยังไงเราก็จะมาอัพน้องกระป๋อมเราให้กลายเป็นอะไรวะช่างมันน้องกระป๋อมเปลี่ยนร่างนี่น้องกระป๋อมกลายเป็นน้องมังกรครับผมเรียกง่ายหน่อยก็เปลี่ยนร่างให้เป็นน้องมังกรเรียกง่ายหน่อยโอเคครับไปเราไปลุยกันดีกว่ากับน้องมังกรที่ประเทศจีนนะวุ้ยพอดีเลยมังกรจีนลุยครับผมน้องมังกรเราอะไรอ๋อสอนเล่นอีกอะเข้าใจแล้วครับผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นสักหน่อยสองตัวครับเราครับเรามังกรเกิดครับเรามังกรเกิดครับว่าเล่นชิวๆครับว่าเราไม่ได้ติดเฮ้ยมันโหดกว่าเดิมเว้ย2 ตัวไม่พอแล้วอ่ะเฮ้ยใจเย็นเบาได้เบาลูกเบาได้เบานะโยมนะเบาได้เบาอ้าวทีอย่างนี้แหละแพ้เฮ้ยเกิดดิเกิดไวเคไม่ทันแล้วฮะแท็กโอ้กากจังวะกากเกินเอาใหม่ครับเมื่อกี้ไม่นับเรามาลุยกันประเทศไทยเลยดีกว่ามังกรไทยครับมังกรไทยมีไม่นับครับเมื่อกี้ไม่นับมันยังไม่ทันได้ใช้เลยตายแล้วส่งน้องมาส่งแมวไว้ครับรอครับรอดีครับเนื่องจากน้องมังกรมันแพงฮะเลยจะเสกนานนิดนึงรู้แล้วแพ้เพราะตัวไหลแพ้เพราะไอ้ตัวจิ๋วนี่แหละคนไทยครับคนไทยมาครับคนไทยมากัดมันครับกัดคนไทยเลยครับแมวกัดคนไทยครับยังไงกัดมันครับกัดคนไทยครับกัดคนไทยโอ้มาครับน้องมังกรดิมังกรโอ้โหมันทำไมเตือนอย่างกันวะน่ะกดกันมังกรกูถุยดิไงตีช้าจังแท้นะตีช้ากว่าร่างแรกไปเยอะเลยฮะเบิร์ดก็ซิล่าพักเบิร์ดไดโนเสาร์ว่าก่อนมังกรปกติมีปีกไม่ใช่เหรอใบนี้มันมีแต่ขาแขนแล้วก็ขา2 ข้างใช่บ้างเนี่ยโอ้ไม่ใช่อะไรเลยทุยมังกรอีกตัววะมังกรบุกประเทศไทยครับมังกรบุกประเทศไทยทุยนี่มังกร2 ตัวอุ้ยเรียบร้อยชิวเลยครับชิวก็ไม่ใหญ่เลยไปครับต่อก็เราไม่ได้มีอะไรแล้วเนาะต่อไปครับกัมพูชาครับกัมพูชา
ครับผมก็ต้องการสอนก็ได้ต้องแมว2 ตัวเดิมครับสเต็ปแล้วก็รอน้องแมวมังกรมาบุกมาแล้วครับน้องคนกัมพูชาครับตัดแพะนั่นคนกัมพูชาไม่ธรรมดาครับมา2 ตัวครับต้องยิงครับรอครับรอปืนใหญ่ครับยิงครับรอครับนิดเดียวครับต้องให้ป้อมรักแล้วครับรักต้องให้ป้อมรับนะครับต้องให้ป้อมรับครับน่าจะไหวอยู่นะป้อมเราแข็งใจไว้ป้อมแข็งใจไว้แข็งใจไว้นิดเดียวร้อยเดียวแข็งใจไว้โอเคไหวไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้ตีทีละตัวลืมว่าเราแมวมังกรเราตีทีละตัวชิหายละไหวไหมเนี่ยยิงไปก่อนโอเคลืมขอโทษครับเกือบแล้วป้อมเกือบแตกก็งั้นนะฮะตัวนี้มันไม่ชนะธาตุอะไรเลยอ่ะเสียบตีก็ช้าราคาก็แพงด้วยก็จะเรียบร้อยครับต่อไปเลยครับกับประเทศฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์มีกล้วยเหรอส่งแมวไป2 ตัวเดิมครับเสร็จแล้วแล้วก็รอน้องแมวมังกรครับไม่รู้ไหวหรือเปล่านะเราส่งไป2 ตัวดีกว่าเกือบไม่ไหวครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับต้องให้ป๊อปแท็กยิงไปก่อนโอเคได้อยู่นี่ครับถุยน้องแมวเราตึงมากครับตึงมากเฮ้ยเริ่มมีถอยหลังครับเริ่มมีถอยหลังแล้วครับตอนนี้โดนเยอะเกินครับเริ่มมีถอยหลังครับแต่ก็ชิลครับง่ายๆสิวๆครับเรียบร้อยครับ2 ตัวก็เกินพอครับก็เราเล่นครบ3 ด่านแล้วนะก็มีประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชาแล้วก็ฟิลิปปินส์ต่อไปญี่ปุ่นก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนครับเพราะว่าเราเล่นมาครบจำนวนของการเล่นรีวิวตัวของเราแล้วนั่นเองก็ถือว่า EP นี้เราได้ทั้งตัวละครระดับอูเบอร์มา3 ตัวครับแล้วก็ได้การรีวิวแล้วก็การดูอันนี้ด้วยก็ถือว่า EP นี้จุกๆครับเพราะว่าเป็น EP ที่5เนาะสำหรับซีรีส์นี้5 หรือ 4 EP ที่6ฮะ EP แล้ว5พอดีลืมครับอัดเยอะเกินครับสมองเพี้ยนแล้วครับต่อกัน3 คลิปไปแล้วจริงๆอะอัดตั้งแต่แบบวันละคลิปเลยฮะเพราะว่าแบบกลัวไม่ทันไงผมอัดต่อแบบ3 คลิปติดต่อกันเลยอะบอกเลยว่าเหนื่อยมากตอนอัด13 คลิป3 คลิปต่อกันอะ
ก็นั่นแหละฮะก็พีนี้น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ฮะก็ไม่น่าจะมีอะไรต่อแล้วล่ะก็เราจะต้องจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าน่าจะเป็นเกมอื่นแล้วล่ะไม่น่าจะเป็นเกมนี้ต่อแล้วเพราะว่าเราอัดมาเยอะเกินไปแล้วฮะบ๊ายบายครับ see you again ไปบูวิตเทลช่างวันครับบ๊ายบาย